ช่องสดทดลองครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมกันต่อนะกับเรือเกมเรือนะโดนเดี๋ยวนะโดนโดนไอ้เหี้ยมีโดนทั้งดอกมันจบแล้วทุกคนไม่น่ารอดน่าจะแพ้แล้วทุกคน ขอเริ่มใหม่เลยละกัน
นไป3 ลูกเน้นๆนะทุกคน ไปก่อนพวกเลย4 ลูกเน้นๆโอเคผมพอจะดูออกแล้วว่าถ้ามาแมปนี้ต้องเข้าทางไหน
อย่ามันเป็นไงรู้สึกว่าผมจะแพ้ราบคาบตามตาลวดแล้วนะทุกคนขออีกสักตาสำหรับคลิปนี้นะคือมันจะแบบแพ้หมดเลยเหรอเป็นไปบ่ได้ โดนนั่นแหละ2 ดอก
ละทุกคนตอนนี้มีสิทธิ์มีลุ้นอยู่นะเกมนี้ค่อนข้างตัดตอนย้อนนะทุกคนรถแค่รถเดียวไม่พวกเราจะตายที่ไปนี่จะน่าจะชนะอยู่นะน่าจะนะโอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับเราเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบายรู้สึกว่าจะแพ้รวดเลยแต่อันนี้ก็น่าจะชนะแหละ